กับวันนี้ก็จะมาเที่ยวป่าใหญ่กันเอาพี่ๆน้องๆมาชมเราเที่ยวชมสัตว์ป่ากันก็ได้ยินเสียงกระรอกตอนนี้ยินกระรอกเริ่มร้องกระรอกร้องอยู่บนยอดไม้กระรอกร้องอยู่บนยอดไม้ต้นไม้สูงต้นไม้ใหญ่ทางนี้รกมากไม่รู้จะไปทางไหนรกดูสิเนี่ยมีโอ้โหทางไม่มีทางตันหมดเลยไม่ป่าทึบข้างล่างเป็นป่าทึบเสียงกระรอกโอ้โหเสียงกระรอกเยอะมากป่านี้กระรอกเยอะมากเสียงร้องอยู่ทั่วเลยมันน่ะร้องอยู่บนยอดไม้ยอดไม้สูงไม่รู้จะไปทางไหนได้ทางตันเป็นป่าทึบนี่รอยไก่ป่าก็เยอะกระรอกก็เยอะได้ยินเสียงกระรอกร้องหลายตัวแล้วรอยไก่ป่า
ลอกกระลอกเสียงไก่ป่าโอ้เสียงไก่นี่รอยไก่ป่ารอยไก่ป่าก็เยอะแถวนี้รอยสัตว์ป่าโอ้ดูรอยคุยเขี่ยเยอะมากเลยรอยสัตว์ป่าดูไม่รู้รอยนี่ดูรอยอะไรเป็นรอยไก่ป่าหรือเปล่าอืมรอยคุยรอยคุยหาอาหารของสัตว์ป่าป่าเยอะแถวนี้โอ้นี่เกลือไต้หวันยังไงแบบไหนดูเกลือไต้หวันเสียงกระรอกเจอเสียงกระรอกอีกแล้วกระรอกเยอะมากยังไงเสียงกระรอกอีกแล้วเสียงกระรอกกินลูกไม้ป่าไม้ใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าก็เยอะนี่เจอลูกไม้แล้วนี่ลูกไม้นี่ไง
สัตว์ป่าถึงได้ยินเสียงสัตว์ป่าโอ้โหนี่ลูกไม้ร่วงเต็มเลยอืมว่าจังกระรอกเยอะนี่จังกระรอกจังกระรอกก็ร้องอยู่สูงมากอยู่บนยอดไม้หาตัวไม่เจออุ้นนู่นเจอตัวแล้วไม้ไหวๆโอ้มากินลูกไม้กินลูกไม้อยู่ต้นนี้โอ้กระรอกเยอะกระรอกเยอะมากแถวนี้นี่ลูกไม้รอยสัตว์ป่ารอยสัตว์ป่าแท้ครับก็ใกล้จะมืดแล้วขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย